ถ้าพูดถึงผู้หญิงที่มีอิทธิพลแล้วก็ความงามที่ถูกเล่าขานกันมาทุกยุคทุกสมัยเลยเนี่ยชื่อของพระนางคลีโอพัตราก็น่าจะเป็นหนึ่งในชื่อต้นๆเลยกล่าวกันว่าพระนางเนี่ยใช้ความงามแล้วก็เสน่ห์เป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลังและโน้มน้าวผู้ทรงอำนาจได้อย่างน่าทึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังวันนี้เนี่ยอิงจะพาทุกคนย้อนรอยไปสู่ปริศนาความงามของคลีโอพัตราเธอมีเคล็ดลับอะไรที่ตราตรึงใจผู้คนมาได้นาน 2,000 กว่าปีไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำนมหรือว่าการบุกเบิกเทรนด์เครื่องสำอางต่างๆที่พวกเราก็ยังใช้กันอยู่ทุกวันนี้และมาหาคำตอบกันด้วยนะครับว่าความงามของนางเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นแค่เรื่องเล่าจากในห้องเครื่องกันแน่Chapter 1เปิดฉากชีวิตราชินีผู้เลอโฉมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่เราได้เจาะเบื้องลึกเบื้องหลังของแบรนด์ความงามระดับโลกไปหลายแบรนด์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Johnson & Johnson La Mer นะครับ Vaseline แล้วก็ Amway กันมาแล้วเนี่ยวันนี้อิงอยากจะพาทุกคนมาสำรวจอีกด้านหนึ่งของโลกบิวตี้นั่นก็คือความเชื่อและประวัติศาสตร์เบื้องหลังเคล็ดลับความงามต่างๆครับถ้าพูดถึงเรื่องความสวยความงามของผู้หญิงในอดีตเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงพระนางอย่างกุ้ยเฟย1 ใน 4สตรีผู้เลอโฉมแห่งจีนพระนางอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษนะครับราชินีโสดผู้ทรงเสน่ห์แบบ intellectual beauty หรือมารีแอนโทเนตราชินีองค์สุดท้ายของฝรั่งเศสคนที่เปลี่ยนโฉมความงามของราชสำนักฝรั่งเศสไปเลยแต่ย้อนกลับไปประมาณ69ปีก่อนคริสต์กาลหรือเกือบ 2,000 ปีที่แล้วคลีโอพัตราที่7นี่แหละคือคนเซต beauty standard แห่งยุคเธอเป็นลูกของกษัตริย์ Ptolemy 12 Auletes ส่วนแม่ของเธอนั้นในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้พูดถึงอย่างชัดเจนนักและบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าแม่ของเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเชื้อสายราชินีโดยตรงนะครับคลีโอพัตราที่7เนี่ยเติบโตมาในวังนะครับโดยที่ได้รับการเลี้ยงดูแล้วก็การศึกษามาอย่างดีเลยทั้งหมดเนี่ยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นราชินีต่อจากพระบิดาของเธอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอไม่ได้เก่งแค่ด้านวิทยาศาสตร์และปรัชญาเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่โดดเด่นสุดๆเลยเนี่ยคือความสามารถทางภาษาเป็นคนที่ต้องพูดได้หลายภาษาเพื่อใช้ในทางการทูตระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอียิปต์ภาษาโคเวนกรีกฮีบรูอาราเมกและมีความเป็นไปได้อย่างสูงนะครับว่าเธอเนี่ยสามารถพูดลาตินได้ด้วยความสามารถทั้งหมดนี้ทำให้เธอเป็นนักการทูตที่เก่งมากๆคนหนึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนดาวเด่นที่ฉายแววมาตั้งแต่แรกเลยก็ได้แต่แล้วช่วง51ปีก่อนคริสต์กาลเนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองก็เริ่มปั่นป่วนอย่างหนักนะครับจากการที่ต้องประกาศเก็บภาษีเพิ่มเพื่อส่งให้โรมันและในจังหวะนี้เองนะครับคลีโอพัตราในวัยเพียง18ปีเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อพ่อของเธอปโทเลมีที่12เสียชีวิตพอเปิดพินัยกรรมของคุณพ่อออกมาปุ๊บเนี่ยก็ระบุว่าคนที่ต้องสืบทอดบัลลังก์เนี่ยก็คือปโทเลมีที่13และคลีโอพัตราที่7ต้องครองราชย์ร่วมกันนะครับซึ่งทั้ง2คนเนี่ยเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยแหละการที่พี่น้องมาครองราชย์กันร่วมแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยนั้นเพราะเชื่อกันว่าสามารถช่วยลดปัญหาในการแย่งชิงบัลลังก์ได้และการแต่งงานหรือว่าครองราชย์ร่วมกันแบบนี้เนี่ยก็เป็นการรักษาสายเลือดบริสุทธิ์ของราชวงศ์เอาไว้ได้ด้วยณตอนนั้นเนี่ยคลีโอพัตราอายุประมาณ18ปีนะครับส่วนพโทเลมีที่13เนี่ยอายุคร่าวๆแค่10ปีเท่านั้นเอง Chapter 2พลิกเกมด้วยเสน่ห์ถึงแม้ว่าพินัยกรรมจะให้คลีโอพัตรากับน้องชายครองราชย์ร่วมกันเนี่ยแต่ความสัมพันธ์กลับไม่ราบรื่นเลยเพราะว่าพโทเลมีที่13เนี่ยยังเด็กแล้วก็ถูกชักจูงโดยขุนนางผู้สำเร็จราชการที่ต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จเมื่อคลีโอพัตรามีบทบาทมากขึ้นในการบริหารอียิปต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายเศรษฐกิจหรือว่าการลดอำนาจขุนนางบางกลุ่มขุนนางเหล่านั้นเนี่ยไม่พอใจอย่างมากและในที่สุดเนี่ยก็มีการสมรู้ร่วมคิดนะครับปลดเธอออกจากราชบัลลังก์และเนรเทศออกจากเมืองซึ่งนี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่คลีโอพัตราจะใช้ความงามของเธอเพื่อทวงคืนบัลลังก์ยุคนั้นเนี่ยคือยุคที่นางเตรียมตัวอย่างจริงจังนะครับเหมือนกับมิสยูที่เก็บตัวก่อนขึ้นเวทีหรือนางเอกหนังฮอลลีวูดแบบชิคฟลิกที่กำลังเตรียมตัวคัมแบ็กเธอไม่ได้แค่บำรุงผิวพรรณหรือพัฒนาภาพลักษณ์เท่านั้นนะครับแต่ว่ายังขัดเกลาเสน่ห์และความสามารถของตัวเองให้เฉียบคมยิ่งขึ้นไปอีกจนในที่สุดเนี่ยความงามของเธอเนี่ยกลายเป็นอาวุธลับที่ใช้พลิกเกมการเมืองได้จริงโดยตัวละครเอกในยุคนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากจูเลียสซีเซอร์นักการเมืองและแม่ทัพคนหนึ่งที่โด่งดังที่สุดของยุคโรมันเลยซีซ่าเนี่ยเขาเดินทางมาถึงเมืองอเล็กซานเดรียเพื่อตามล่าพอมเพย์เป็นศัตรูทางการเมืองของเขาที่หนีมาอียิปต์แต่พอมาถึงปุ๊บกลับกลายเป็นว่าพอมเพย์กลับถูกคนของปโทเลมีที่13สังหารเพื่อหวังเอาใจซีซ่าไปซะแล้วพวกเขาเนี่ยถึงขั้นส่งศีรษะแล้วก็แหวนของพอมเพย์ไปให้ซีซ่าเลย
ซึ่งกลับกลายเป็นว่าซีซ่าเนี่ยไม่พอใจอย่างมากเพราะว่าเขามองว่าเป็นการกระทำที่ไร้เกียรติแล้วก็ก้าวก่ายกิจการของโรมันเมื่อเคลียร์พัตรารู้เรื่องนี้นะครับเธอก็รู้ทันทีเลยว่านี่แหละคือโอกาสที่ต้องเข้าหาซีซ่าให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามไม่รู้ว่าลงเอยด้วยแผนนี้ได้ยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่นางทำเนี่ยก็คือให้คนม้วนตัวซ่อนไว้ในพรมหรือว่ากระสอบผ้าแล้วก็เอาให้คนเนี่ยแบกเข้าไปถวายจูเลียสซีซ่าโดยคนที่ช่วยแบกเธอเข้าไปเนี่ยก็คือ Apollodorus the Sicilian เรียกว่าเป็นนางแบกแบบแบกจริงๆนะครับเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้มีที่มาจากงานเขียนของนักประวัติศาสตร์ชื่อดังยุคโรมันอย่าง Plutarch นะครับในหนังสือ The Life of Julius Caesar และ The Life of Antony เหตุการณ์นี้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของตำนานความงามของเคลียร์พัตราพอคลี่ผ้าออกมาปุ๊บเนี่ยจูเลียสซีซ่าถึงกับตกใจและทึ่งในความงามของเธอเลยทีเดียวผิวพรรณของเธอเหมือนเปิดไฟฉายเลยนะครับเป็นภาพที่ถูกวาดไว้ในงานวาดชื่อดังของจอห์นลีออนเจโรมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉากเปิดตัวของเคลียร์พัตรานี่แหละเสน่ห์ของเธอในวันนั้นเนี่ยจุดประกายความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนชะตาของอียิปต์ไปตลอดกาลเธอได้โน้มน้าวซีซ่าให้สนับสนุนตนจนสามารถโค่นล้มปโทเลมีที่ 13คู่แข่งและช่วยชิงบัลลังก์กลับคืนมาได้สำเร็จซึ่งก็นำไปสู่การกำเนิดบุตรชายกับซีซ่าและการผูกชะตาของราชินีแห่งนาวเข้ากับอำนาจของจักรวรรดิโรมันอย่างแยกไม่ออก Chapter 3 ความลับแห่งผิวพรรณราชินีการอาบน้ำนมลาเอาละครับมาถึงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยอย่างจริงจังแล้วว่าเคล็ดลับความงามของราชินีคนนี้คืออะไรมีบันทึกอยู่หลายฉบับที่กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับและที่โด่งดังที่สุดเลยเนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นการอาบน้ำนมลาเป็นตำนานความงามที่สร้างแรงบันดาลใจมานับพันปีแม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์โดยตรงอาจจะมีจำกัดเนี่ยแต่ว่าบันทึกโบราณแล้วก็งานวิเคราะห์ยุคหลังต่างอ้างอิงถึงแนวคิดนี้กันอย่างแพร่หลายเลยเชื่อกันว่าเคลีโอพัตราถึงกับสั่งให้เลี้ยงลามากถึง700ตัวเพื่อให้มีน้ำนมเพียงพอสำหรับการอาบแต่ละครั้งน้ำนมที่ใช้ต้องสดใหม่นะครับแล้วก็บางตำนานเนี่ยระบุว่าอาจปล่อยให้หมักเล็กน้อยด้วยเพื่อให้เกิดกรดแลคติกซึ่งช่วยผัดผิวได้อย่างดีนมเนี่ยจะถูกผสมกับน้ำอุ่นเล็กน้อยก่อนจะเทลงในอ่างอาบน้ำหินอ่อนหรือทองแดงเพื่อให้พระนางได้แช่ตัวบำรุงผิวพรรณคำถามคือแล้วการอาบน้ำนมเนี่ยมันดีจริงหรอมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับไหมแน่นอนว่าภูมิปัญญาความงามในอดีตที่ส่งรุ่นสู่รุ่นมาเนี่ยมักจะกลับมาเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิจัยในยุคปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การสังเกตผลลัพธ์หรือว่า observational studies นะครับแต่ว่าเมื่อนำมาวิจัยตามมาตรฐานวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เนี่ยเราก็มักพบเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงได้ผลดีคุณประโยชน์ของน้ำนมลาตามหลักการวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือมีกรด lactic acid น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยแหละกรดตัวนี้เนี่ยถ้าใครดูช่องนี้เป็นประจำจะรู้เลยนะครับว่าเขาเป็นกรด alpha hydroxy acid หรือว่า AHA lactic acid เนี่ยมีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่นะครับจะสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นนอกจากนี้เนี่ยในนมลานะครับก็มีกรดไขมันจำเป็นอย่างเช่นวิตามิน A D E แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสามารถทำหน้าที่ช่วยบำรุงผิวพรรณได้แล้วก็มีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบช่วยต่อต้านเชื้อจุลินทรีย์บางชนิดนะครับแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งเสียได้ด้วยแต่อย่าเพิ่งวิ่งออกไปซื้อลา700ตัวมาเลี้ยงเหมือนเคลีโอพัตรานะครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันเนี่ยเราก้าวหน้ามาไกลมากๆแล้วเราสามารถหาสารสกัดจากน้ำนมลาที่อยู่ในผลิตภัณฑ์สกินแคร์ได้ง่ายแล้วนะครับเป็นรูปแบบที่คอนเซนเทรตมากกว่านะครับปลอดภัยกว่าแล้วก็ไม่มีสารเจือปนด้วยหรือแลคติกแอซิดเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถสกัดขึ้นมาในห้องแลบได้เลยเช่นกันนะครับและณปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวเลือกในตลาดมากมายไม่ว่าจะเป็นอย่างโทนเนอร์อิงกุที่ช่วยให้ผิวเรียบเนียนหรือว่าพิกซี่แลคติกแอซิดก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดังมากๆแล้วก็ช่วยให้ผิวเรียบเนียนได้เช่นกันที่สำคัญกว่านั้นก็คือณปัจจุบันเนี่ยเราเข้าใจกลไกการเกิดผิวคล้ำเสียหรือว่าจุดด่างดำได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วผิวคล้ำเนี่ยเกิดจากเม็ดสีเมลานินที่ถูกสร้างขึ้นใต้ผิวหนังของเราเพราะฉะนั้นการดูแลผิวเนี่ยไม่ได้หยุดแค่การผลัดเซลล์ด้านบนเท่านั้นแต่ว่าเราต้องหาส่วนผสมอะไรที่จะสามารถเข้าไปจัดการในผิวหนังชั้นลึกได้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นต่อมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ Chapter 4 เสน่ห์อันน่าค้นหาของราชินีอียิปต์โคลต่อมาเราจะมาดูเคล็ดลับความงามอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือการแต่งหน้าด้วยโคลและผงแร่นะครับซึ่งคล้ายกับการทาอินไลเนอร์ในปัจจุบันเลยเคลีโอพัตราและสตรีชั้นสูงเนี่ยนิยมใช้โคลขีดเส้นรอบดวงตาทั้งบนและล่างอย่างคมชัดเส้นเนี่ยมักลากยาวเลยหางตาออกไปนะครับทำให้ดวงตาเนี่ยดูเฉียบคมดึงดูดสายตาได้อย่างน่าทึ่งนอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังใช้ผงแร่สีสดใสอย่างเช่นมาลาไคต์สีเขียวแล้วก็ลาเพสสีน้ำเงินมาแต่
แต่งแต้มรอบดวงตาด้วยผงสีเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แค่สร้างความโดดเด่นเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังแสดงถึงสถานะความมั่งคั่งแล้วก็ความเชื่อที่ว่าเทพเจ้าจะปกป้องซึ่งก็สะท้อนความงามในอุดมคติของชาวอียิปต์โบราณได้อย่างชัดเจนในสมัยโบราณเนี่ยยังเชื่อกันด้วยนะครับว่าผงโคเนี่ยจะมีกาลีนาเป็นแร่ที่เป็นส่วนประกอบหลักเลยเขาเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับรังสี UV นะครับสามารถสะท้อนแสงได้ด้วยก็เลยช่วยปกป้องดวงตาจากแสงแดดได้แต่เรื่องนี้ก็มีด้านมืดที่น่าตกใจเช่นกันนะครับทุกคนเพราะงานวิจัยสมัยใหม่หลายชิ้นเนี่ยชี้ชัดเจนเลยว่าโคลแบบดั้งเดิมที่มีส่วนผสมของสารตะกั่วเนี่ยสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้จริงโดยเฉพาะเรื่องการสะสมของตะกั่วในเลือดนะครับซึ่งเป็นอันตรายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่ใช้ก็ตามอาจนำไปสู่ภาวะพิษจากสารตะกั่วที่ร้ายแรงได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยโคลบางชนิดก็สามารถทำให้เกิดการระคายเคืองรอบดวงตานะครับเพราะว่าเป็นบริเวณผิวหนังที่ค่อนข้างบางนำไปสู่การอุดตันในต่อมไขมันรอบดวงตาหรือว่าที่เราเรียกว่าสิวหินหรือว่าเมเลียได้แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อในดวงตาได้เช่นกันใดๆก็ตามการใช้โคลก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมความงามของหลายๆประเทศจนถึงทุกวันนี้โดยเฉพาะในตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือแล้วก็เอเชียใต้รวมถึงบางกลุ่มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยแล้วก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับวงการเครื่องสำอางทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่อย่าง Chanel หรือว่า L'Oreal ที่นำชื่อโคลไปใช้เป็นชื่อสินค้าเพื่อสื่อถึงอายไลเนอร์ที่ให้เส้นคมชัดและโดดเด่นแบบที่ Cleopatra ก็เคยใช้แต่ที่สำคัญก็คือนะปัจจุบันเนี่ยโคลที่วางขายกันถูกผลิตโดยใช้ส่วนผสมทางเลือกที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วอย่างเช่นพิกเมนต์จากแร่ธาตุสังเคราะห์แว็กซ์แล้วก็น้ำมันต่างๆนะครับซึ่งต่างจากโคลในยุคโบราณอย่างมาก Chapter 5 กลิ่นอายราชินีน้ำมันหอมจากดอกไม้คลีโอพัตราเนี่ยไม่ได้ดูแลแค่ผิวพรรณเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังให้ความสำคัญกับพวกสมุนไพรแล้วก็น้ำมันหอมระเหยต่างๆในชีวิตประจำวันของเธอด้วยว่าในการอาบน้ำนมลาเนี่ยเธอจะผสมน้ำมันหอมระเหยจากดอกกุหลาบลาเวนเดอร์แล้วก็มดหยอบลงไปด้วยทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อสร้างความทรงจำทางกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับผู้คนที่ได้เข้าพบเห็นล่าสุดเนี่ยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวายได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับกลิ่นหอมของคลีโอพัตราบทความชื่อว่า Cleopatra's Perfume Recreated นะครับหรือว่าแปลว่าการรื้อฟื้นหรือว่าฟื้นฟูกลิ่นน้ำหอมของคลีโอพัตราทีมนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์โรเบิร์ต ลิทแมนแล้วก็เจย์ซิลเวอร์สตีนนะครับเขาเนี่ยได้ไปขุดค้นที่เมืองโบราณตั้งอยู่ในเขตดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนาวของอียิปต์เมืองที่เคยเป็นแหล่งผลิตน้ำหอมที่ขึ้นชื่อสุดๆในยุคโบราณพวกเขาเชื่อว่าน้ำหอมที่ค้นพบนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบเดียวกับที่คลีโอพัตราเคยใช้หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือกลิ่นของราชสำนักในยุคเธอละกันน้ำหอมสูตรที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่ของ Byredo นะครับแล้วก็ไม่ใช่ Chanel No. 5 ด้วยแต่ว่าคือ Mendician แล้วก็ Metopian ซึ่งหลายคนเนี่ยเชื่อว่านี่แหละคือน้ำหอมที่ Cleopatra ใช้จริงๆสิ่งที่พวกเขาค้นพบก็คือภาชนะโบราณที่มีสารตกค้างของน้ำหอมหลงเหลืออยู่ทีมนักวิจัยจึงนำสารเหล่านี้ไปวิเคราะห์ทางเคมีอย่างละเอียดนะครับเพื่อระบุองค์ประกอบทั้งหมดและนำข้อมูลเหล่านั้นมาฟื้นฟูน้ำหอมสูตรโบราณขึ้นมาใหม่ซึ่งถ้าฟังดูตอนนี้อาจจะดูธรรมดามากๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยวัตถุดิบเหล่านี้ถือว่าแพงแล้วก็หายากมากถือว่าไม่ใช่แค่การค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเหมือนเป็นการได้กลิ่นของประวัติศาสตร์กลับคืนมาด้วยแรงบันดาลใจจากความเย้ายวนของกลิ่นคลีโอพัตราเนี่ยก็ยังมีแบรนด์น้ำหอมชื่อทอกกาที่สร้างสรรค์กลิ่นที่ดึงดูดใจและน่าจดจำโดยระบุไว้ในคำบรรยายอย่างชัดเจนนะครับว่า inspired by the iconic Queen of the Nile powerful seductive and magnetic และนี่แหละครับคือเรื่องราวของคลีโอพัตราที่ 7ผู้ซึ่งไม่ได้มีแค่เสน่ห์แต่มีความฉลาดในการนำเสน่ห์มาแปลงเป็นพลังและเพื่อนๆทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับคลีโอพัตราเป็นคนที่สวยจนล่มเมืองได้หรือเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดของประวัติศาสตร์หรือเป็นผู้หญิงที่ใช้สติปัญญาในการเปลี่ยนความงามเป็นอำนาจมาคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับและขอบคุณที่อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเพื่อนทุกคนไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย